อะเอ้ายังไม่รู้จริงวันนี้ทางเงินโอเคป่ะพิชิตทางเงินไหวป่ะจุด1.2จุด3บาทยังไงชัวร์เพิ่งหน้าไหวอยู่วันนี้แก้นยังไงรถ